เวลาจะมีความหมายมากขึ้นเมื่อเราได้รับการใส่ใจและมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี UOB Privilege Bankingคุณผู้ชมคะ Wealth Story วันนี้นะคะจะพามาเปิดโอกาสการลงทุนระดับโลกนะคะหรือว่า global investment กันนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าวันนี้เราพูดถึงการลงทุนระดับโลกไม่ใช่เพียงเพื่อกระจายความเสี่ยงเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นการคว้าโอกาสในการลงทุนท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของสงครามการค้าหรือแม้แต่ทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะคะหลายคนอยากรู้นะคะว่าถ้าเราอยากจะหาโอกาสในการลงทุนใน global investment นั้นเราสามารถทำได้แบบไหนบ้างซึ่งวันนี้เราชวน2ท่านนะคะซึ่งท่านหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เป็น smart woman ค่ะเป็นคนที่ใครหลายคนบอกว่าเธอเนี่ย balance ชีวิตได้ดีมากแล้วก็มีหลายบทบาทที่ทำได้สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของคุณแม่บทบาทของคนที่ดูแลครอบครัวได้อย่างดีบทบาทของนักลงทุนแล้วก็แน่นอนนะคะว่าเธอเองก็เป็น UOB Privilege Banking Ambassador ด้วยนะคะเรากำลังอยู่กับพี่สุขวัญ นะคะคุณสุขวัญบุรกุลค่ะ Brand Ambassador ของ UOB Privilege Banking และอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือผู้ที่อยู่ในวงการการเงินธนาคารมากประสบการณ์มาหลายสิบปีทีเดียวนะคะที่จะมาพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะกับคุณยุทธชัยเตยราชกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบุคคลธนกิจธนาคาร UOB ประเทศไทยค่ะสวัสดี2ท่านนะคะสวัสดีครับสวัสดีคุณยุทธด้วยสวัสดีครับคุณสุขวัญขอบคุณนะคะวันนี้ดีใจได้มาคุยกับทั้ง2ท่านนะคะถามพี่สุขวัญก่อนในฐานะที่เป็นคนที่หลายคนเชื่อเหลือเกินว่าบาลานซ์ชีวิตได้อย่างดีแล้วก็มองเป็นไอดอลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ค่ะก็คือบทบาทที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นคือนักลงทุนในมุมมองการลงทุนต่างประเทศพี่ขวัญมองเรื่องนี้ยังไงคะจริงๆพูดถึงการเป็นนักลงทุนเนี่ยนะคะจริงๆเริ่มลงทุนเนี่ยตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีเลยคือที่บ้านปลูกฝังตอนเล็กๆที่เราอายุสัก21-22เนี่ยเรามีเงินไม่มากเราก็ลงทุนง่ายๆตลาดหุ้นไทยบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงทุนมันเหมือนกับเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กซึ่งสิ่งนี้พี่ขวัญมีความรู้สึกว่าเราอยากให้นอกจากที่เราจะส่งลูกเราเรียนหนังสือมีการศึกษาที่ดีแล้วเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญและควรที่จะปลูกฝังเด็กตั้งแต่เล็กด้วยเรื่องของการลงทุนเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องไปหมดในเรื่องของการออมการมองถึงอนาคตการรับผิดชอบและการวางแผนชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นจนถึงวันหนึ่งซึ่งก็อายุจนถึงวันนี้แล้วเราก็คงผ่านหลายๆสเตจของชีวิตซึ่งเราก็คงเห็นตลาดการลงทุนในหลายรูปแบบซึ่งในที่สุดเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าตลาดไทยของเราเนี่ยในบางยุคบางสมัยก็เป็นตลาดที่น่าสนใจมากร้อนแรงแล้วก็น่าลงทุนในหลายๆตัวแต่โอกาสมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเสมอไปและจังหวะมันก็ไม่ใช่ของเราเสมอไปแต่การที่เราได้เรียนรู้การลงทุนแล้วเราได้มีโอกาสที่จะไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นทางออกถ้าจะให้ตอบกระชับสุดการลงทุนในต่างประเทศคือโอกาสคือการกระจายความเสี่ยงนะคะอย่างที่บอกทุกวันนี้จริงๆพี่ขวัญว่าเราแทบจะไม่ต้องอธิบายเรื่องของตลาดไทยเราอาจจะมีข้อจำกัดในหลายๆเรื่องแต่ถ้าเราต้องการที่จะชนะข้อจำกัดนั้นและ take opportunity ที่มันดีกว่าในโลกที่กว้างใหญ่การลงทุนในต่างประเทศคือคำตอบและคนที่ลงทุนมาโดยตลอดคงจะเข้าใจในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงดีไม่ว่าในจะประเทศไทยเองเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงการลงทุนในต่างประเทศก็คืออีกหนึ่ง choice ในการกระจายความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันพี่ขวัญว่าเรามาคุยกันเรื่องการลงทุนในต่างประเทศและการกระจายความเสี่ยงในวันเวลาแบบนี้เป็นวันเวลาที่ดีที่สุดเพราะพี่ขวัญเชื่อว่า5 ปีไหมคะ2019ตั้งแต่โลกนี้มีโควิดเนี่ย50 กว่าปีพี่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้พี่ไม่เคยเจอสงครามที่เอาอาวุธมายิงกันจริงๆพี่ไม่เคยเจอการเมืองระดับประเทศที่ aggressive กันแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอนและการกระจายความเสี่ยงคือสิ่งสำคัญเราผ่านในจุดที่เราจำได้ว่าเราตื่นมาเราเปิดข่าวในทุกช่องมันเหมือนแบบฟ้าถล่มเราโทรหาคนที่เป็น client advisor ของเราก็คือคนที่ดูแลเบื้องต้นในเรื่องของพอร์ตของเราว่าเอายังไงขายทิ้งเลยดีไหมแบบนั้นโลกนี้มันคืออะไรเราไม่เคยเจอโรคระบาดแบบนี้ไม่ไหวแล้วแบบตลาดหุ้นทั่วโลกตกหมดทุกอย่างแดงเถือกแล้วยิ่งเราดูมีเดียซ้ำๆมันยิ่งทำให้เราเครียดเราก็อยู่ในจุดที่เราตื่นมาแล้วแบบว่าขายทิ้งทั้งหมดหรือจะยังไงพี่แบบ catch out ก่อนไหมหรืออะไรเราก็ผ่านสิ่งนั้นมาแล้วอยู่ๆก็มีการสงครามกันเกิดขึ้นอ้าวแล้วเป็นจะยิงกันถึงไหนแล้วจะทำยังไง
แต่ว่าการที่เรามี choice ให้เราเลือกเนี่ยค่ะสุดท้ายวันนี้เราตอบตัวเองได้ว่าไม่ว่าโลกมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้าเรามีแบ็กอัพที่ดีมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเราเข้าถึงได้มีทีมนักวิเคราะห์ที่ช่วยซัพพอร์ตเราอ่ะมันมี opportunity อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งเสมอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าการลงทุนต่างประเทศสำคัญไหมเราน่าจะแนะนำให้คนอื่นสนใจบ้างหรือเปล่าพี่ขวัญคิดว่าหลายๆคนที่ยังkeep calm แล้วเรารู้สึกว่าเราจะไปได้เพราะประสบการณ์ตอบเราแล้วว่าถ้าเรามีข้อมูลที่ดีพอมีวิจารณญาณที่ดีพอมีการตัดสินใจในการลงทุนที่ดีพอและโอกาสในการเข้าถึงการลงทุนที่ดีพอเรารอดเพราะฉะนั้นพี่ขวัญว่าสิ่งที่ขวัญตอบมันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่าพี่ขวัญว่ามันเป็น choice ที่เราควรจะต้องเลือกและเราควรที่จะต้องศึกษาในทุกๆวันนี้ค่ะดูเหมือนว่ามีคีย์เวิร์ดหลายคำทีเดียวนะคะที่พี่ขวัญบอกกับเราตั้งแต่แรกและนี่เป็นประสบการณ์ตรงด้วยซ้ำนะคะที่พี่ขวัญเจอมาในยุค5ปีให้หลังนี้เองนะคะและพี่ขวัญกำลังบอกเราว่าโอกาสมีกระจายความเสี่ยงต้องทำแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีความรู้แล้วก็มีผู้ช่วยให้กับเราด้วยใช่ค่ะพี่ขวัญถ้ามองประสบการณ์ตรงในเรื่องการลงทุนต่างประเทศพี่ขวัญวางแผนยังไงบ้างแล้วก็ที่ผ่านมาเราเห็นโอกาสที่มีอยู่ตรงไหนบ้างคะคือต้องบอกเลยว่าส่วนตัวพี่ขวัญเนี่ยชีวิตประจำวันเราไม่ใช่นักลงทุนที่นั่งเกาะจอตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงฮ่องกงยังไงญี่ปุ่นยังไง NASDAQ ยังไม่ใช่เลยเกาะติดข้อมูลตลอดเวลาพี่ยอมรับว่าไม่ใช่พี่เพราะฉะนั้นพี่ต้องหาตัวเลือกที่พี่รู้สึกว่าพี่มั่นใจที่จะช่วยซัพพอร์ตพี่ในเรื่องนี้นะคะวิจารณญาณในการลงทุนตัดสินใจเรื่องการลงทุนพี่อาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นพี่ต้องการคนที่มีความสามารถมากที่สุดที่จะช่วยพี่ในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็อาจจะเป็นเหตุผลเริ่มต้นที่ทำไมพี่เลือก UOB Privilege Banking เพราะว่าอย่างหลักการในการทำงานเนี้ยเราจะมีการคุยกันเลยตั้งแต่ต้นว่าเป้าหมายในการลงทุนคือเราสามารถแบ่งเงินได้เป็นหลายๆกองนะคะแต่ละกองที่เราลงทุนเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไรเราอาจจะระบุชัดไปเลยว่ากองเนี้ยไป manage นะ10 ปี15 ปีหรือ5 ปีแต่ละกองเราต้องการ return rate เท่าไหร่คือบางทีพี่ขวัญรู้สึกว่าแน่นอนเวลาคนที่บริหารกองทุนให้เราเนี่ยมาคุยส่วนใหญ่จะเป็นคำถามว่าความเสี่ยงที่คุณรับได้แค่ไหนแต่อย่าลืมว่าความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากันอ๋อเสี่ยงได้เสี่ยงได้เลยแต่จริงๆในทางปฏิบัติจริงไม่ยอมเลยเพราะฉะนั้นบางทีเราใช้ specific ลงไปเลยว่า return rate ต่อปีอยากได้เท่านี้มันชัดมากเลยว่าถ้าคุณอยากได้10 กว่า%เนี่ยคุณต้องรับความเสี่ยงนะคุณต้องเสี่ยงประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันพี่ขวัญว่า specific ลงไปเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มจากจุดที่พี่ขวัญคิดว่าเราต้องหาตัวช่วยที่ดีทีมที่สามารถที่จะมาเป็นพาร์ทเนอร์ในการลงทุนของเราได้และเราต้องพอใจในการให้บริการและเราต้องเข้าถึงเขาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า UOB Privilege Banking มันเป็นตัวเลือกที่น่าจะลงตัวสำหรับพี่ขวัญในขณะที่เราลงทุนในต่างประเทศเรามี transaction อะไรตลอดเวลารวมไปถึงเรามีการเดินทางในต่างประเทศอยู่เป็นประจำเพราะว่าลูกพี่ก็เรียนต่างประเทศด้วยเนี่ยค่ะการที่ทาง UOB มีบัญชีเงินฝาก FCDก็คือ foreign currency deposit เนี่ยมันช่วยให้เราสะดวกเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรามี transaction ตลอดเวลาคำว่าโอกาสเนี่ยมันสำคัญแล้วบางทีในการลงทุนมันคือซื้อเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้ความเปลี่ยนแปลง 1-2 ชั่วโมงมีผลหลายๆท่านที่มีธุรกรรมต่างประเทศก็รู้เลยว่าเรื่อง exchange rate มันเป็นปัจจัยหลักๆหนึ่งเลยที่เราต้องคำนวณเอาไว้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองในต่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่มันมีตัว FCD เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ manage ต้นทุนการเงินของเราได้เมื่อ currency ในราคานี้เราพอใจเราเฉลี่ยเลยเราซื้อเก็บเพราะเรารู้อยู่แล้วอย่างถ้าเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเราเรียนลูกเนี่ยพี่ขวัญมาง่ายสุดเราสามารถ calculate เลย5 ปีเรียนชั้นไหนค่าใช้จ่ายค่าเรียนเท่าไหร่ค่ากินอยู่ต่อปีเท่าไหร่จริงๆมันเป็นจุดที่ง่ายที่สุดที่เราจะคำนวณละเพราะวางแผนได้ชัดเจน5 ปี10 ปีจากเนี้ยประมาณนี้แหละสำหรับลูกมันง่ายสุดแหละ
นะคะแล้วก็เฉลี่ยต้นทุนไปเลยว่าถ้าสมมติค่าเงินช่วงนี้ประเทศเขามีอะไรบางอย่างทำให้ค่าเงินเขาอ่อนลงซื้อเก็บมันจะเป็นในที่สุดเมื่อถึงโกของเราต้นทุนของเรามันจะถูกเราอาจจะไม่ได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดแต่ไม่แพงที่สุดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว FCD เป็นตัวที่ช่วยให้พี่ขวัญสามารถที่จะทั้งลงทุนทั้งใช้ชีวิตส่วนตัวได้ในต้นทุนที่พี่ยอมรับได้ค่ะต้องบอกว่าพี่ขวัญกำลังฉายภาพให้เราเห็นว่าเวลาพูดถึง global investment ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาสินทรัพย์ในการลงทุนแต่มันคือการวางแผนชีวิตถูกต้องและไม่ใช่แค่ชีวิตตัวเองแต่หมายถึงชีวิตการเงินของครอบครัวที่พี่ขวัญใช้สำหรับการวางแผนการศึกษาให้กับลูกด้วยนะคะทีนี้ก็ขอถามคุณยุทธดีกว่านะคะเพราะว่าพี่ขวัญพูดถึง FCD ของ UOB นะคะบัญชีเงินฝากต่างประเทศซึ่งแน่นอนว่าคนไทยหลายคนอาจจะเคยได้ยินบ้างก็รู้สึกว่าเอ๊ะคืออะไรนะคะทีนี้ความสำคัญของ FCD ในการบริหารจัดการการเงินโดยเฉพาะเรื่องของคนที่มีธุรกรรมกับต่างประเทศไม่ว่าจะวางแผนการศึกษาให้ลูกแบบพี่ขวัญหรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนในต่างประเทศความสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรคะคุณยุทธสำคัญมากครับในส่วนของธนาคาร UOB เนี่ยเรามี FCD นะครับทั้งหมดถึง9สกุลหลักของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น US ดอลลาร์ปอนด์ญี่ปุ่นนะครับหรือว่ายูโรทำไมมันสำคัญเพราะว่าอย่างนี้ครับสำหรับลูกค้าที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับอย่างคุณสุขวัญเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วว่าลูกจะเรียนกี่ปีจบต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยการที่รู้ว่าลูกจะเรียนกี่ปีจบใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับสามารถทยอยซื้อเงินเก็บได้ใน exchange ที่เราพอใจแล้วเราก็ซื้อเก็บไปได้แล้วการที่เราเปิดมาเป็นแพ็คนะครับลูกค้าหลายๆคนไม่ได้เปิดแค่บัญชีเดียวนะครับเปิด 4-5 สกุลเลยหลักๆที่เขามีธุรกรรมอยู่หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในอนาคตที่ต้องจ่ายเงินสกุลนั้นเขาก็จะซื้อเก็บเอาไว้เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรอย่างเดียวแต่เพราะรู้ว่าวันหนึ่งในอนาคตเขาต้องจ่ายออกเพราะฉะนั้นเขายินดีที่จะลงทุนไปเรื่อยๆทีนี้ของ UOB เราก็มีแพลตฟอร์ม FCD เนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถลงทุนในสกุลต่างประเทศได้ผลตอบแทนสูงแล้วที่สำคัญก็คือสามารถต่อยอดไปยัง foreign direct investment หรือว่า offshore investment ผ่านกองทุนรวมชั้นนำต่างประเทศได้โดยตรงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของภาพเศรษฐกิจวันนี้คุณยุทธคะต้องยอมรับว่ามีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะผลต่อเศรษฐกิจหรือแม้แต่เรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทิศทางนโยบายการเงินต่างๆที่จะกระทบต่อการลงทุนต่างประเทศคุณยุทธฉายภาพให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับในโลกแห่งการลงทุนความผันผวนเนี่ยมันอยู่คู่กันมาตลอดนะครับถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยสักประมาณ5 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำได้ปี 2020 โควิดนะครับตลาดหุ้นลงแรงมากนะครับลงไปเนี่ยบางตลาดลงถึง 30% แล้วก็รีบาวด์นะครับแล้วก็รีบาวด์เร็วมากนะครับใช้เวลาไม่ถึงปีในการไปกับเป็น V shape เอาที่ใกล้กว่านี้ก็คือสมัยสงครามรัสเซียยูเครนต้นปี 2022 นะครับก็จะใช้เวลา9 เดือนนะครับตลาดเนี่ยหุ้นโลกเนี่ยใช้เวลา9 เดือนไปสู่จุดต่ำสุดลบ 26% แล้วพบว่าใช้เวลาอีกประมาณ 1.4 ปีนะครับ1 ปี 4 เดือนกลับไปที่จุดเดิมแปลว่าอะไรมันผันผวนก็จริงแต่ว่ามันยังมีความสามารถที่จะรีบาวด์ปรับไปได้แม้กระทั่งต้นปีเนี่ยในเรื่องของการค้านะครับที่คุณทำออกนโยบายทาริฟนะครับก็ปรากฏว่าพอวันที่เขาประกาศ Liberation Day เนี่ยหุ้นอเมริกาแล้วก็หุ้นโลกลงไปอย่างรุนแรงมากแต่ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันก็รีบาวด์กลับไปเพราะเพียงแต่ว่าบอกว่าเราสามารถเจรจากันได้นะแล้วก็ผ่อนปลนไปอีก90 วันแค่นั้นเองครับหุ้นก็ขึ้นไปได้เลยเพราะฉะนั้นในความผันผวนเนี่ยมันก็มี opportunity อยู่ทีนี้ในความผันผวนเนี่ยตลาดหุ้นแน่นอนผันผวนเป็นอันดับหนึ่งทีนี้มาดูตลาดที่2ตลาดตราสารหนี้นะครับตลาดตราสารหนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในแง่ความผันผวนมีไหมมีแต่ว่าไม่มากถ้าเทียบกับตราสารหุ้นไม่มากส่วนใหญ่เนี่ยที่แปรผันคือยิวก็คือผลตอบแทนส่วนใหญ่ในการลงทุนเนี่ยเราจะมองพันธบัตรรัฐบาลระยะ10 ปีอย่างของประเทศไทยจะอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.8% ถ้าเป็นพันธบัตรของอเมริกา10 ปีเนี่ยจะสูงนะฮะ 4-5%ถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่สมัยสงครามรัสเซียยูเครนแล้วเนี่ยเพราะมันมีเรื่องของเงินเฟ้ออเมริกาเฟดก็พยายามที่จะเพซซิ่งตัวเองในเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงมันก็เลยไปยืนที่ 4% กว่าแล้วปัจจุบันก็ยังไม่ลงถึงแม้ว่าเอาลุกของสำนักวิจัย UOB นะครับเราก็คิดว่าน่าจะลงได้อีกประมาณ 2-3 ครั้งในปีนี้แต่ทั้งนี้ก็ยังเกิดความไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือว่าถ้าลูกค้ามีเงินเซฟในเงินตระกูลบาทกับใน US ดอลลาร์เนี่ยเงิน US ดอลลาร์เนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่ากันเนี่ยประมาณ 6-8 เท่าต่างกันเยอะเลยนะคะต่างกันเยอะมากนี่คือตัวอย่างนะครับโอเคมันก็จะมีความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนบ้างเป็นระยะทั้งนี้สามารถอย่างที่บอกนะถ้าเรามีเปิดบัญชีไว้ก่อนเนี่ยเราสามารถเข้าออกได้ตามจังหวะช่วงเวลาทีนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการปัจจัยการลงทุนคือให้ดูสภาพคล่องของตลาดซึ่งอันนี้สำคัญมากทำไม UOB พยายามจะเน้นให้ลูกค้าของธนาคาร UOB ไปลงทุนเมืองนอกเพราะว่าคือของเราเนี่ยตลาดหุ้นเมืองไทยเนี่ย market cap เล็กมากๆ
0.5% ของตลาดหุ้นโลกนะครับตลาดหุ้น Market Cap เนี่ยใหญ่มากนะครับทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ115 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นตลาดอเมริกาเกือบ 40% นะครับเป็นตลาดอเมริกาของไทยเนี่ยเล็กนิดเดียวทีนี้ปัญหาของตลาดที่มี Market Cap เล็กเนี่ยสภาพคล่องมันไม่ได้เวลามันลงเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นจะเห็นไหม ของเราขึ้นช้าของประเทศอื่นเนี่ยหรือหุ้นโลกเนี่ยลงแล้วมันก็จะขึ้นเป็น V shape ได้จะใช้เวลานานหน่อยแต่มันก็ขึ้นของเรานี่ลงแล้วยังไม่ขึ้นเลยนะครับชั้นใดชั้นนั้นตลาดตราสารหนี้ก็เหมือนกันตราสารหนี้ที่เป็นของตราสารหนี้ทั่วโลกก็มี Market Cap ขนาดใหญ่มากมีขนาดมูลค่าทั้งหมด140 trillion US ดอลลาร์ของไทยเนี่ยเล็กมาก 0.4% เท่านั้นเองดังนั้นมันก็แสดงถึงสภาพคล่องนะครับสภาพคล่องเวลามันมีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรมาก็ตามเนี่ยตลาดที่ใหญ่เนี่ยมันจะได้เปรียบมันเหมือนท่อใหญ่ฮะอัตราเข้าออกมันจะค่อนข้างดีสภาพคล่องสูงกว่าอันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไม UOB อยากให้ลูกค้าเนี่ยลงทุนในต่างประเทศทีนี้อีกเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าเราดูในแง่ของ evolution ของ industry ก็แล้วกันในอดีตเนี่ยการลงทุนต่างประเทศเนี่ยเราจะลงทุนในรูปแบบที่เรียกว่ามีฟันเฮาส์ต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่า master fund house global fund house ซึ่งเขาลงทุนของเขาอยู่แล้วบลจ.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมของไทยเนี่ยไปห่อมาไปแรปเขาเรียกว่า white labeling เอามาขายนะครับอันนั้นเป็นโมเดลที่ในภาษาบ้านเราเรียกว่า FIF นะครับ Foreign Investment Fund ซึ่งตลาดนี้เป็นตลาดที่มีมานานแล้วมีมาเป็น20 ปีแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นว่าอัตราการเติบโตตลาดเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่โตช้าลงแต่ตอนนี้ความนิยมเนี่ยไปอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดที่เป็น direct offshore investment เลยก็คือลูกค้าคนไทยนะครับสามารถซื้อกองทุนตรงต่างประเทศได้เลยและเป็นเงินสกุลที่เป็นเงินตราต่างประเทศด้วยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับในแง่ความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงแล้วในแง่ขั้นที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าด้วยเพราะอย่าลืมว่าสมัยที่เป็น FIF เนี่ยลูกค้าจะต้องถูกชาร์จmanagement fee ตัว master fund รอบหนึ่งตัว domestic fund ก็อีกรอบหนึ่งเท่ากับเสีย2เด้งแต่การที่ลูกค้าไปลงทุนโดยตรงนี่ก็เสียแค่เด้งเดียวนะครับก็เหมาะกับลูกค้าที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มี RM ดูแลบริหารพอร์ตการลงทุนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเห็นแบบนี้เท่ากับว่าเราไม่ใช่แค่เห็นคำว่าโอกาสอย่างเดียวแต่เราเห็นเรื่องของความเป็นไปได้มากขึ้นในโลกการลงทุนปัจจุบันเพราะว่าเราสามารถลงทุนตรงได้เองไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมในการจัดการเพิ่มเติมมากขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนและสภาพคล่องก็ใช่ครับ Foreign Investment Fund ถ้าดูใน5 ปีที่ผ่านมาโตค่อนข้างช้าลงนะครับประมาณปีละ 6% เท่านั้นเองนะครับแต่ตลาด Direct Investment หรือว่า Offshore Investment เนี่ยใน5 ปีเนี่ยโตไป 150% ละอันนี้มองให้เห็นถึงสภาพคล่องแล้วคนนิยมจะไปลงทุนต่างประเทศโดยตรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ฟ้องด้วยสถิติอยู่แล้วนะคะว่าความน่าสนใจเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวเลขสถิติที่นำมาย้ำถึงความที่นักลงทุนไปหาโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้คุณยุทธเล่าให้ฟังถึงตัวความไม่แน่นอนที่ส่งผลนะคะแล้วก็เหตุผลที่ทำไมเราต้องกระจายความเสี่ยงและหาโอกาสการลงทุนในตลาดต่างประเทศเพิ่งกลับมาถามพี่สุวรรณนิดนึงนะคะว่าแล้วในมุมของการวางแผนชีวิตเองพอเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนแบบนี้เจอความผันผวนหรือว่าเจอข่าวที่ไม่เคยเจอมาก่อนในรอบหลาย10 ปีเนี่ยนะคะเราวางแผนชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะดีใจที่วางแผนชีวิตมากกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างที่ผ่านบอกว่าเราเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนมาตั้งแต่เราเด็กแล้วเราก็รู้ว่านี่เป็นไม่ใช่ choice หนึ่งที่ควรเลือกแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเลือกแล้วเป็นเหตุให้เราถึงได้ลงทุนในรูปแบบของอย่าง privilege banking หรืออะไรก็ตามเพราะเรารู้ว่าโอกาสในโลกเนี่ยมันกว้างเหลือเกินมันไม่ใช่ว่าเราเข้าไม่ถึงนะมันมีโอกาสให้เราเข้าถึงด้วยอยู่ที่เราจะเลือกที่จะเข้าถึงโอกาสนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมสำหรับสภาพการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของโลกที่มันวุ่นวายขนาดนี้อย่างที่บอกก็ขอบคุณที่ถูกปลูกฝังเรื่องการลงทุนมาตั้งแต่เด็กทำให้มันเน้นย้ำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเราเชื่อมาตลอดคือการวางแผนชีวิตนั้นถูกต้องนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงที่มันมีเรื่องราวที่มันร้อนแรงเหลือเกินในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราอาจจะโทรคุยกับ client advisor เราบ่อยหน่อย อาจจะต่อสายกับตัว investment consultant เราบ่อยหน่อยปกติเราก็จะมีอัปเดตกันทุก3 เดือนหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ถ้ามันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันสำคัญมากๆมันก็อาจจะแบบนอกรอบทีหน่อยโทรคุยน้องตกลงโอเคยังไงพี่ต้องเปลี่ยนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอย่างที่พี่ขวัญเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าตั้งแต่ตอนต้นที่เราต้องการที่จะลงทุนเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาพี่ขวัญคิดว่า2 คนนี้เป็นคนที่รู้จักพี่ขวัญดีที่สุดว่าพี่ขวัญถนัดอะไรไม่ถนัดอะไรที่ออฟเฟอร์มา10 ผลไม่เอาทั้ง10 ผลเพราะว่าสุดท้ายไม่ว่าตัว client advisor หรือ investor consultant เราจะแนะนำอะไรมาคนที่ตัดสินใจคือเรานะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่า
โกในการลงทุนของเราในแต่ละกองอะคืออะไรอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้ความเสี่ยงจริงๆที่เรารับได้เนี่ยแค่ไหนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก จนวันนี้นอกจากสมัยก่อนเราดูตัวเลขอย่างเดียวเขา promise แบบนี้เขาทำได้เท่าไหร่มาคุยกันเมื่อจบปียูบอกให้เราใจเย็นเราใจเย็นแล้วผลเป็นยังไงจนถึงวันนี้พี่ขวัญว่าเราอยู่ที่ความเชื่อมั่นละเพราะว่าในหลายๆ situation ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาก็ไม่เคยเจอในวันที่เราแบบใช่เหรอ ยังแน่ใจอีกเหรอ จะให้พี่อยู่อย่างนี้อีกเหรอเนี่ยค่ะในหลายๆครั้งเขาพิสูจให้เราเห็นว่าข้อมูลเขาถูกการตัดสินใจของเขาถูกต้องและเขาคอนวินส์เราสำเร็จในวันที่เราแพนิคไปแล้วค่ะอย่างที่พี่ขวัญบอกว่าพี่ขวัญไม่ใช่คนที่แบบตื่นแต่เช้านั่งรีเสิร์ชของแต่ละเฮาส์มานั่งอ่านเองวิเคราะห์ดูตลาดหุ้นทุกประเทศเราไม่ใช่คนนั้นนะคะแต่มีคนที่ทำสิ่งนั้นทำงานหนักให้เราในขณะที่เรากำลังสติจะแตกเนี่ยเขาคอนวินส์เราในเหตุและผลในข้อมูลที่ถูกต้องว่ามันแย่ครับแต่เรามีทางเลือกมันแย่ครับแต่มันมีช้อยส์ที่เราควรไปจนวันนี้อย่างที่พี่ขวัญบอกจากวันนั้นคุยกันเรื่องตัวเลขอย่างอื่นไม่วันนี้มันคือความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเราดีใจที่เราวางแผนมาตลอดเราดีใจที่เราตัดสินใจเลือกพาร์ทเนอร์ในการลงทุนที่ถูกต้องและวันนี้อย่างทาง UOB เองก็มีการพัฒนา tools ต่างๆอย่างตัว FCD เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราลงทุนหรือทำ transaction ต่างประเทศได้สะดวกในต้นทุนที่เรา calculate ของเราได้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็มีตัว tools ที่เป็นแอปพลิเคชันเราสามารถที่จะสับเปลี่ยนกองทุนขายกองทุนซื้อกองทุนได้ผ่านมือถือเลยมันทำให้มันทุกอย่างมันเร็วขึ้นอย่างที่เมื่อกี้พี่ขวัญคุยกับเฟิร์นว่าบางทีมันต้องซื้อเดี๋ยวนี้มันขายเดี๋ยวนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงมันไม่ใช่สิ่งนี้แล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เป็น tools ที่ทำให้การลงทุนของเราเนี่ยหรือการ manage เงินต่างๆของเราเนี่ยมันสะดวกขึ้นหรือแม้กระทั่งบางคนที่ตอนนี้สถานการณ์มันพลิกผันตลอดเวลาแต่ละคืนแต่ละวันตื่นเช้ามาพร้อมกับนโยบายใหม่ คอนฟ lict ใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะกดดูว่าทั้งเงินฝากทั้งเงินลงทุนของเรามันมีความเคลื่อนไหวยังไงเพื่อที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะจัดการได้หรือจะลาพักร้อน10 วันเดือนหนึ่งไม่อยู่ประเทศไทยเราสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็ manage กองทุนของเราได้จากมือถือก็คือตัว UOB Tomorrow เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่สะดวกสำหรับนักลงทุนมากๆค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่อง UOB Tomorrow กันต่อเพราะเชื่อเหลือเกินว่านี่คือประสบการณ์ตรงที่พี่ขวัญเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะว่ารู้สึกยังไงแต่ละสถานการณ์ตั้งแต่ความผันผวนที่ไม่เคยเจอสิ่งที่คุยกับ IC นะคะแล้วก็สิ่งที่เลือกแอคชั่นรวมถึงผลที่ตามมาและความเชื่อใจหรือ trust ที่เกิดขึ้นในระยะหลังนี้นะคะต้องยอมรับค่ะคุณยุทธว่าเวลาพูดถึงการลงทุนต่างประเทศในวันนี้อาจจะเริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นหลายคนนะคะจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมถ้าจะลงทุนต่างประเทศต้องเป็น UOB ด้วยคะคุณยุทธคืออย่างนี้ครับธนาคาร UOB เนี่ยเป็นธนาคารชั้นนำระดับภูมิภาคนะครับเรามีเครือข่ายที่แข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับทั้งในประเทศสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียไทยจีนแล้วก็ทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกามีสาขากว่า500แห่งใน19ประเทศนะครับแล้วก็เขตปกครองดังนั้นเรามีทรัพยากรในเรื่องของ investment consultant investment advisor เนี่ยที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการลงทุนนะครับแล้วก็มีพาร์ทเนอร์ที่เป็นฟันเฮาส์ระดับโลกทั้งหมดถึง15ฟันเฮาส์นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากๆระดับโลกที่จะคัดสรร product ที่ลูกค้าเนื่องจากลูกค้าเราลงทุนเป็นตาม asset class นะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนหรือว่ากองทุนผสมเนี่ยเราจะให้ลูกค้าดูในเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยงดังนั้นกองที่ดีๆที่เราคัดมาเนี่ยจะต้องมี return to world ที่สูงแล้วก็ในระยะเวลา proven track record ที่ยาวนั่นคือสิ่งที่เราคัดสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าในการลงทุนนะครับผ่านกองทุนพันธมิตรระดับโลก15บลจ.ครับนั่นเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะคะเมื่อสักครู่จริงๆพี่ขวัญพูดไว้น่าสนใจก็คือ UOB Tomorrow App ที่บอกว่าเป็นจริงๆเหมือนคล้ายแดชบอร์ดเนาะที่ช่วยพี่ขวัญในการดูทุกอย่างเลยแต่ว่าอยากถามประสบการณ์ส่วนตัวเวลาพี่ขวัญเลือกลงทุนนะคะพอพี่ขวัญบอกว่าเฮ้ยมันมีทั้งพอร์ตที่ระยะสั้นกลางยาวความเสี่ยงสูงกลางต่ำใช่ไหมคะแล้วควรจะเลือกแบบไหนเล่ามุมมองหรือว่ากลยุทธ์ที่พี่ขวัญใช้ฟังหน่อยได้ไหมคะและพี่ขวัญต้องยอมรับว่าพี่ขวัญไม่ใช่นักลงทุนที่เสี่ยงสูงไม่ใช่เลยค่ะพี่ขวัญอาจจะไม่ใช่นักลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุด
แต่อย่างน้อยทั้งทางตัว CA และinvestment consultant ของพี่ขวัญต้องรู้ว่าพี่ขวัญต้องชนะตลาดเสมอเท่านั้นเอง อยากจะเสริมคุณสุขวัญนี่คือรูปแบบการบริหาร ค่ะ พอร์ตให้กับลูกค้าของธนาคาร UOB เนี่ยเราใช้ specialist คือมี 2 คนนะหลักๆ ที่คอย ค่ะ ดูแลลูกค้า คนแรกเราเรียกว่า client advisor ถ้าเปรียบเทียบ client advisor ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ดูแลเอา wealth management ค่ะ ความเสี่ยงรับได้แค่ไหน อ่าฮะ ควรจะดีเป็นล้านพอร์ตเมื่อไหร่ยังไงคอยอัปเดตตลาดนะครับแต่แน่นอนเนี่ยคนที่เป็น client advisor เนี่ยเวลาส่วนใหญ่เขาเนี่ย70-80%เนี่ยอยู่กับลูกค้า เขาไม่สามารถมาอ่านตลาดได้ตลอดเวลา ค่ะ ดังนั้นเราจึงมีอีกทีมงานหนึ่งเราเรียกว่า investment consultant พวกนี้คือเขาจะอ่าน article เขาจะอ่านข่าวนะครับเขาจะไปฟัง brief ของ fund manager ที่อยู่ต่างประเทศเมืองนอกโทรไปคุยได้เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นreciprocal trade มี implication กับตลาดไงเนี่ยเขาจะอยู่ใน call เหล่านั้น ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาใช้เวลา 80% คุยกับ fund manager แล้วเขาเอาข้อมูลเนี้ยมาย่อยให้กับทางrelationship manager หรือว่า client advisor ของเราฟัง ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณสุขวัญมีข้อมูลลึกๆที่อยากจะทราบเนี่ยก็จะต้องให้ทาง IC นะครับหรือ investment consultant เนี่ยมาอธิบาย มันก็ได้ข้อมูลที่วิเคราะห์เจาะลึกขึ้น ค่ะ นะครับทีนี้ในรูปแบบการบริหารพอร์ตของลูกค้า UOB เนี่ยนอกจากเรามีเรื่องคน2 position นี้แล้วนะครับเรายังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า My Wealth Planner My Wealth Planner นะครับหลักๆแล้วมันคืออะไรมันคือ tools ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอให้กับลูกค้าประกอบด้วยตัวแรกคือ Portfolio Tracker นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะให้เห็นภาพรวมของพอร์ตการลงทุนของลูกค้าในทุกมิตินะครับถัดมาคือ Portfolio Insight นะครับเพื่อจำลองพอร์ตโฟลิโอให้เห็นความเสี่ยงและผลตอบแทนหมายความว่าอะไรหมายความว่าปัจจุบันคุณสุขวัญมีพอร์ตที่ allocate ตามความเสี่ยง ค่ะ แต่ละกองแล้วระดับหนึ่งตัว RM อาจจะ recommend ว่าอาจจะถอดน้ำหนักตรงนี้ออกใส่ตัวนี้ไปแทนไหม return to world จะดีขึ้นไหมนะครับแล้วก็สร้าง construct มาเป็น portfolio simulation มาให้คุณขวัญตัดสินใจว่าจะรีบาลานซ์พอร์ตไหมแล้วตัวที่สำคัญตัวที่ 3 ก็คือ portfolio explorer ค่ะ นะครับทำหน้าที่สร้างพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายของลูกค้าแต่ละรายเหมือนกับ tailor made เลยวันนี้อยากจะลงทุนตลาดไหนสมมติว่าอยากจะลงทุนในเอเชียแปซิฟิกมากขึ้นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากอเมริกาก็สามารถเทเลเมดได้เลยตามความต้องการของลูกค้า ค่ะ ครับ เพราะฉะนั้นถือว่าจริงๆมีเครื่องมือเยอะมากไม่ใช่แค่บุคคลที่แบ่งหน้าที่กัน ค่ะ คนหนึ่งดูแลลูกค้าอีกคนไปดูตลาด เพื่อจะมาบอกว่าลูกค้าควรจะปรับยังไงนะคะ ค่ะ แต่ว่าก็มีตัวแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ตัว planner แล้วก็ที่สำคัญคือ tailor made ให้กับลูกค้าแต่ละคนเพราะว่าพี่ขวัญก็พูดชัดตั้งแต่ต้นนะคะว่าไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับนักลงทุนคนอื่น แล้วความต้องการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ใช่ และ ค่ะ ในแต่ละช่วงเวลาความต้องการของคนคนเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกันด้วย ค่ะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมีการพูดคุยกันเสมอ แล้วก็มี tools หรือว่าเครื่องมือเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าอยากให้พี่ขวัญนะคะแนะนำละกันสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะตกลงจะไปต่างประเทศดีไหมพี่สุขวัญพูดก็น่าสนใจ แต่ยังมีความไม่มั่นใจหลาย ๆ อย่างสิ่งที่เราอยากจะบอกกับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ระหว่างการตัดสินใจเนี่ยคืออะไรคะ ให้ศึกษาข้อมูลเยอะๆค่ะ ค่ะ ที่ไหนก็ได้ที่เรามีความมั่นใจพี่ขวัญมั่นใจทางนี้พี่ขวัญก็เลือกทาง UOB แต่จริง ๆ แล้วพี่ขวัญรู้สึกว่าทรัพย์สินสำคัญและมันคืออนาคต มันคือความมั่นคงในอนาคตดีกว่า ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขวัญอยากจะถ้าจะต้องแนะนำก็คือศึกษาหาข้อมูล ไม่ว่าเราจะมีทีมงานที่ดีแค่ไหนก็ตาม ค่ะ สุดท้ายคนสุดท้ายที่ต้อง make decision คือตัวเรา ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะพี่ขวัญอยากจะให้เราตัดสินใจจากความรู้ที่มีมากกว่าคือจริงๆไม่ต้องเชื่อพี่ไม่ต้องอะไรพี่ขวัญอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะจริงๆอยากปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลยว่าให้เรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ประสบการณ์มันจะสอนเราเองว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องคอนเซิร์นอะไรที่เราจะต้องระวังอะไรเป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้าได้ และพาร์ทเนอร์ในการลงทุนแบบไหนที่เราควรเลือก ค่ะ ของพี่ขวัญเลือกแล้ว แต่สำหรับแต่ละท่านน่ะแล้วแต่พี่ขวัญมีความรู้สึกว่าของแบบเนี้ยอยากให้เกิดจากการตัดสินใจของตัวเอง ค่ะ จะดีจะผิดพลาด เราจะมีรู้สึกว่าฉันรับสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราได้ตัดสินใจจริง ๆ แต่อย่างที่บอกว่าเราเห็นอยู่แล้วว่าตลาดในเมืองไทยเนี่ยมีข้อจำกัด ค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ วันหนึ่งอาจจะดีแล้วน่าสนใจทุกคนหันมาหาเราก็ได้เป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ในโลกนี้ แต่ในวันนี้ตอนนี้ที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ และอย่างที่เราคุยกันมา 5-6 ปีที่ผ่านมาจากประสบการณ์มันสอนเราเสมอไม่ว่าจะเกิดคริสิสอะไรขึ้นในโลกในจุดไหนก็ตาม มันมีโอกาสอยู่ในบางที่ในโลกมันมีเงินที่ไหลไปที่ไหนสักที่ เพียงแต่ว่าเรามีความรู้พอไหม เรามี tools ที่จะไปถึงก้อน opportunities อันนั้นหรือเปล่า เราเข้าถึงมันได้หรือเปล่า ค่ะ และอันนี้แหละค่ะพี่ขวัญมีรู้สึกว่าถ้าเราต้องการสร้างความพี่ขวัญขอพูดคำว่ามั่นคงก่อนมั่งคั่งนะคะขอให้ชีวิตเรามีความมั่นคงก่อน ถ้าเราต้องการสร้างความมั่นคงในอนาคตพี่ขวัญยังเชื่อว่า
การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยตอบโจทย์เราเมืองไทยวันหนึ่งอาจจะน่าสนใจก็ได้ แต่ถ้าเราพึ่งเฉพาะในประเทศตอนนี้มันไปช้ามาก มันไปช้ามากๆนะคะถ้าเราไปลงทุนในต่างประเทศแต่พี่หอนบอกว่าทำทุกอย่างเนี่ยเราต้องเบสออนการศึกษาหาข้อมูลอย่างดีค่ะเราจะไม่เชื่อใครเลยนะคะสุดท้ายเราจะเชื่อข้อมูลเราจะเชื่อตัวเลขและถ้าเราศึกษามาดีในที่สุดคนสุดท้ายที่จะต้องตัดสินใจคือตัวเราเองชัดเจนทีเดียวนะคะพี่ขวัญคุณยุทธราคาถ้ามองในมุม UOB สิ่งที่เราซัพพอร์ตลูกค้าในการจะก้าวขาไปลงทุนต่างประเทศได้มีอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้บ้างคะคือในเรื่องของเครื่องมือนะครับอย่างที่ตะกี้พูดถึงเรื่อง My Wealth Planner แล้วนะครับเรามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ UOB Tomorrow Application ถามว่าเครื่องมือเนี่ย Mobile App Banking ของธนาคาร UOB มันดียังไงนะครับเพราะมันมีฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างแรกก็คือว่าให้เห็นเป็นแดชบอร์ดนะครับเป็นเวลเลยนะครับเป็นรูปโดนัทว่าปัจจุบันลูกค้ามีเงินฝากเท่าไหร่มีกองทุนรวมเท่าไหร่มีประกันเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นจะเห็นทรัพย์สินทั้งหมดเลยที่ลูกค้ามีอยู่กับธนาคารอันที่2นะครับลูกค้าสามารถใช้มือถือเนี่ยทำรายการทำ transaction ได้สมมติว่าคุณสู่ขวัญไปอยู่ต่างประเทศนะจะอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับสามารถซื้อขายหรือสับเปลี่ยนกองทุนได้ผ่านมือถือซึ่งอันนี้สะดวกมากๆนะครับแล้วกองทุนของ UOB เนี่ยเนื่องจากว่าเราสามารถให้ลูกค้าลงทุนออฟชอร์ได้แปลว่าลูกค้าเนี่ยอย่างคุณสู่ขวัญนะครับเปิดบัญชี FCD เป็น US Dollar Deposit แล้วเนี่ยสามารถซื้อขายกองทุนตรงที่เป็น US Dollar ฟันได้ด้วยผ่านมือถือเลยครับที่ไหนก็ได้ในโลกเพราะนั้นสะดวกมากตามที่มี Wi-Fi นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าลูกค้าสามารถเห็นเกณฑ์ลอสนะครับอันรีไลท์เกณฑ์ลอสได้ตลอดเวลาตลาดปิดอัปเดตแต่ละครั้งก็จะฟีด Data กลับมาที่มือถือของธนาคาร UOB นะครับอันนี้คือทำให้การบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยมันสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นและอย่างที่คุณสุขวัญบอกว่าทำไมการลงทุนที่เมืองนอกเป็นทางเลือกที่ดีก็ต้องยอมรับนะครับว่าในแง่ของ Stock Index Performance ก็แล้วกันของหุ้นอเมริกานี่คุณเฟิร์นก็ทราบดีว่าดีสุดนะครับโดยเฉพาะหุ้นเทคเนี่ยไปถึงไหนแล้วถัดมาก็คือหุ้นโลก World MSCI หุ้นไทยเนี่ยต่ำกว่า World MSCI ในรอบ5ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นมาตลอดดังนั้นอย่างที่บอกนะ Market Cap มัน does matter Size does matter แนะนำว่าลงทุนในตลาดที่ Market Cap ใหญ่สภาพคล่องสูงจะดีกว่านะครับค่ะสุดท้ายอยากให้คุณยุทธย้ำอีกนิดหนึ่งนะคะว่าความต่างของการลงทุนต่างประเทศก็คือ global investment ของ UOB นะคะที่เรามีให้มากกว่าหรือน่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่าคืออะไรคะครับในส่วนของธนาคาร UOB อย่างแรกเนี่ยเรามีเงินสกุลเงินฝากต่างประเทศมากถึง9สกุลหลักลูกค้าสามารถเปิดพร้อมๆกันก็ได้แล้วค่อยๆทยอยฝากไปได้นะครับตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ลูกค้าคิดว่าเหมาะสมอันที่2เนี่ยเรามีโอกาสในการเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนนะครับด้วยการลงทุนมากกว่า100กองทุนจาก15บลจ.ชั้นนำทั่วโลกนะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มดิจิทัลในการลงทุนนะครับที่ใช้งานได้ง่ายมากสามารถลงทุนได้ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็ให้คำแนะนำในการลงทุนเป็นรายบุคคลผ่าน Investment Consultant แล้วก็ตัว Client Advisor นะครับในการสร้างพอร์ตแล้วก็ติดตามมอนิเตอร์ผลตอบแทนของพอร์ตให้กับลูกค้าธนาคาร UOB แล้วก็คอยอัปเดตข้อมูลด้วยเวลามีข่าวสำคัญเข้ามาคอยแนะนำว่าจะรีบาลานซ์พอร์ตดีไหมผมเชื่อมั่นว่าองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราสามารถดูแลลูกค้าทุกคนเนี่ยให้เข้าสู่การลงทุนในระดับโลกได้ขอให้แค่มีพาร์ทเนอร์ที่เข้าใจแล้วก็อยู่เคียงข้างลูกค้านะครับค่ะถือว่าเป็นภาพที่ทำให้เราเข้าใจโอกาสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นนะคะคุณสุขวัญพูดชัดนะคะว่าสิ่งสำคัญที่ตั้งต้นของเรื่องนี้คือความรู้นะคะถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจเราก็จะตัดสินใจได้ดีขึ้นแต่คำถามคือความรู้มาจากไหนถ้าเราสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่มีพาร์ทเนอร์หรือเปล่าที่คอยให้ข้อมูลกับเรานะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ลึกพอไหมมากพอหรือเปล่าและช่วยเราตัดสินใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าแต่ละคนมีเป้าหมายความสามารถในการรับความเสี่ยงหรือว่าสิ่งที่ต้องการไม่เหมือนกันเลยนะคะพี่สุขวัญเย็นชัดนะคะว่าถ้าเรามีความต้องการมีเป้าหมายชัดเราก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองและท้ายที่สุดนะคะพอร์ตของเราก็จะเป็นในอย่างที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันส่วนหน้าของ UOB เองนะคะคุณยุทธก็บอกมาตลอดนะคะว่าสิ่งที่ตั้งใจทำก็คือเรามีพาร์ทเนอร์นะคะแล้วก็เป็นสถาบันการเงินไม่ใช่ระดับประเทศเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นระดับภูมิภาคนะคะที่มีพาร์ทเนอร์ต่างๆมากมายทั้งจำนวนบลจ.แล้วก็ทางด้านของกองทุนรวมที่สามารถลงทุนตรงในต่างประเทศได้รวมถึงถ้าแบ็กกลับไปพื้นฐานที่สุดก็คือถ้าใครทำธุรกรรมกับต่างประเทศเรื่องของตัวเงินฝากสกุลต่างประเทศหรือว่า FCD เองก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญที่ทำให้เราบริหารจัดการความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้ดีนะคะพอยิ่งมีความผันผวนของตลาดโลกความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหรือแม้แต่การเมืองระหว่างประเทศมากเท่าไหร่เราเห็นสกุลเงินเหวี่ยงมากขึ้นเท่านั้นถ้าเรามีธุรกรรมก็แน่นอนแหละค่ะว่าการบริหารจัดการเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนี้เป็นจุดตั้งต้นที่ดี
ดีเลยนะคะหรือแม้แต่แค่เอาเงินไปฝากไว้เนี่ยนะคะก็เห็นเลยว่าผลตอบแทนระหว่างเงินฝากสกุลต่างประเทศกับเงินบาทบ้านเราเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะท้ายที่สุดทั้งหมดทั้งมวลพี่ขวัญบอกว่านั่นคือการวางแผนชีวิตและจะดีที่สุดถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆเหมือนที่พี่ขวัญได้เริ่มแล้วก็แบ่งปันให้กับลูกๆด้วยนะคะที่ทำให้เขาสามารถวางแผนแล้วก็บริหารจัดการได้แล้วก็ที่สำคัญ UOB ก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่พี่ขวัญเลือกแล้วด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ เวลาจะมีความหมายมากขึ้นเมื่อเราได้รับการใส่ใจและมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี UOB Privilege Banking